คาราฮันเทเปต้นอารยธรรมแห่งอนูนากิจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรื่องราวของพระเจ้าที่ลงมาจากฟากฟ้าไม่ใช่แค่นิยายปรัมปราจะเกิดอะไรขึ้นถ้าต้นกำเนิดของอารยธรรมไม่ได้เริ่มต้นที่เมโสโปเตเมียแต่อยู่ในดินแดนลึกลับแห่งนี้ที่มนุษย์เมื่อ 13,000 ปีก่อนสามารถสื่อสารกับจักรวาลได้และนี่คือการค้นพบที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลรูปปั้นมนุษย์ขนาดยักษ์สูงกว่า 2.3 เมตรกำลังถืออวัยวะเพศของตัวเองถูกค้นพบเคียงข้างรูปปั้นนกแร้งปริศนาพวกเขาคือใครคือบรรพบุรุษของเราหรือคืออนูนากิที่เคยปกครองโลกคลิปนี้เราจะเดินทางสู่คาราฮันเทเปสถานที่ที่เก่าแก่และลึกลับยิ่งกว่าเกอร์เบกลีเทเปผ่านทฤษฎีสุดท้าทายของแอนดรูว์คอลลินส์นักสำรวจนักเขียนด้านวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งที่จะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันจากลัทธิบูชางูโบราณการสื่อสารกับใจกลางกาแล็กซี่ไปจนถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของงูในสวนอีเดนและโฉมหน้าของพระเจ้าที่โลกลืมก่อนอื่นเราอาจต้องทำความรู้จักกับคาราฮานเทเปกันก่อนสักเล็กน้อยแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ตั้งอยู่ในเทือกเขาเท็กทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีมันถูกขนานนามว่าเป็นน้องสาวของเกอร์เบกลีเทเปที่โด่งดังและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทัชเทเปเลอร์หรือเนินหินซึ่งเป็นการรวมกลุ่มแหล่งโบราณคดียุคหินใหม่กว่า 12 แห่งในภูมิภาคนี้แต่คาราฮานเทเปมีความพิเศษที่แตกต่างออกไปหลักฐานใหม่บ่งชี้ว่าการตั้งถิ่นฐานที่นี่อาจเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 13,000 ปีก่อนเก่าแก่กว่าการสร้างวิหารที่เกอร์เบกลีเทเปเสียอีกสิ่งที่ทำให้โลกตะลึงคือโครงสร้างที่ถูกสกัดจากหินดานธรรมชาติโดยตรง Structure AD หรือ The Great Ellipse ลานประกอบพิธีกรรมรูปวงรีขนาดมหึมายาวถึง 75 ฟุตมีบัลลังก์และเสาที่สกัดจากเนื้อหินของเนินเขาโดยตรง Structure AB หรือ The Pillar Shrine นี่คือจุดที่พีคที่สุดห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยเสาหิน 11 ต้นมีลักษณะคล้ายองคชาตชี้ฟ้าและที่ผนังด้านตะวันตกมีศีรษะมนุษย์ยักษ์ที่มีลำคอยาวคล้ายงูโผล่ออกมาจากเนื้อหินเหมือนกำลังจ้องมองผู้ที่เข้ามาในห้อง Structure AA หรือ The Pit Shrine ห้องที่มีหลุมลึกขนาดใหญ่ที่ผนังมีรูปสลักงูยาวเคียงข้างสุนัขจิ้งจอกทั้งสองหันหน้าไปทางทิศเหนือเหมือนกำลังชี้ไปยังเป้าหมายบางอย่างโครงสร้างทั้งหมดนี้เชื่อมต่อกันด้วยช่องและร่องน้ำที่คดเคี้ยวเหมือนงูแอนดรูว์คอลลินส์ตั้งข้อสังเกตว่านี่ไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรมแต่คือเส้นทางการเดินทางเชิงพิธีกรรมที่ออกแบบมาเพื่อนำผู้เข้าร่วมไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตใจขั้นสูงสุดงูคือสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดในคาราฮานเทเปซึ่งคอลลินส์เสนอทฤษฎีที่น่าทึ่งว่าวิหารแห่งเสาหินหรือ Structure AB ทั้งหมดถูกออกแบบให้เป็นหัวงู3มิติเสาหินทั้ง10ต้นคือฟันของงูร่องน้ำคดเคี้ยวคือลำตัวของงูการคลานผ่านช่องประตูหินก็คือการเข้าสู่ปากของอสรพิษจักรวาลนี่ไม่ใช่การบูชางูธรรมดาแต่มันคือพิธีกรรมเพื่อเข้าสู่สภาวะการอย่างรู้ขั้นสูงหรือ Gnosis คล้ายกับแนวคิดเรื่องกุณฑลินีหรือพลังงูที่หลับไหลในร่างกายมนุษย์ซึ่งเมื่อถูกปลุกให้ตื่นมันจะเคลื่อนที่ผ่านจักระต่างๆเพื่อนำไปสู่การรู้แจ้งเขาเชื่อว่าผู้เข้าร่วมพิธีจะเข้าสู่สภาวะภวังค์อาจจะด้วยเสียงการเต้นรำหรือแม้แต่สารกระตุ้นประสาทแล้วปล่อยให้จิตวิญญาณงูเข้าสิงพวกเขาจะเลื้อยคลานผ่านช่องประตูเข้าไปในหัวงูเพื่อสื่อสารกับจิตวิญญาณแห่งจักรวาลจิตวิญญาณที่ถูกมองว่าเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้ทั้งมวลนี่อาจเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของตำนานงูในสวนอีเดนที่ไม่ได้มาเพื่อล่อลวงแต่มาเพื่อมอบความรู้ให้แก่มนุษยชาติความบ้าคลั่งยังไม่จบแค่นั้นคอลลินส์และทีมงานของเขาค้นพบว่าโครงสร้างเหล่านี้คือหอดูดดาวโบราณที่มีความแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ
ปรากฏการณ์เหมายันหรือ Winter Solstice ในวันเหมายันคือวันที่กลางคืนยาวที่สุดแสงแรกของดวงอาทิตย์จะส่องผ่านช่องประตูหินของวิหารแห่งเสาหิน Structure AB และฉายไปยังศีรษะยักษ์บนผนังพอดิบพอดีเหมือนการปลุกให้จิตวิญญาณงูตื่นขึ้นมารับปีใหม่ปรากฏการณ์ครีสมายันหรือ Summer Solstice ในทางกลับกันในวันครีสมายันคือวันที่กลางวันยาวที่สุดวิหารแห่งหลุม Structure AA จะรับแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ที่กำลังตกดินแอนดรูว์ คอลลินส์ได้ถอดรหัสคำว่าอนุนนากิจากรากศัพท์ซูเมเรียนโบราณอนุนนาซึ่งไม่ได้แปลว่าผู้ที่ลงมาจากสวรรค์แต่แปลว่าผู้มีเชื้อสายเจ้าชายหรือถ้าจะให้เห็นภาพที่สุดคือ The Sky People หรือชาวฟ้าพวกเขาไม่ใช่เอเลี่ยนแต่เป็นกลุ่มชนชั้นสูงผู้ทรงความรู้ที่มีความรู้เรื่องดาราศาสตร์และจักรวาลวิทยาอย่างลึกซึ้งพวกเขาคือผู้ที่นำความรู้จากฟากฟ้ามาสู่โลกมนุษย์และเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมคล้ายกับตำนานผู้เฝ้ามองที่มอบความรู้ให้มนุษย์ในคัมภีร์โบราณแล้วชาวฟ้าเหล่านี้มาจากไหนคำตอบของคอลลินส์นั้นน่าทึ่งยิ่งกว่าเขาเสนอว่าบรรพบุรุษของอารยธรรมทัชเตเปเลอร์อพยพมาจากไซบีเรียและมองโกเลียพวกเขาคือทายาทของมนุษย์เดนิสโซวานมนุษย์โบราณสายพันธุ์หนึ่งที่มีร่างกายใหญ่โตและมีวัฒนธรรมที่สูงส่งหลักฐานทางพันธุกรรมและเทคโนโลยีเครื่องมือหินขนาดจิ๋วชี้ให้เห็นถึงเส้นทางการอพยพนี้อย่างชัดเจนอาจจะฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ไปหน่อยใช่ไหมครับแต่ทฤษฎีอันสุดโต่งของคอลลินส์ที่พยายามเชื่อมโยงหลักฐานมากมายเข้าด้วยกันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากนักวิจัยและนักวิชาการท่านอื่นๆเช่นกันอาทิฮิวจ์ นิวแมนผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณสถานขนาดใหญ่และที่สำคัญคือศาสตราจารย์เซมิ กูเนรีนักโบราณคดีชาวตุรกีที่นำเสนอทฤษฎีไซบีเรียเกอร์เบคลีเทเพไฮโปเดอร์ซิสซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของคอลลินส์เกี่ยวกับต้นกำเนิดของชาวฟ้าอย่างน่าทึ่งรวมถึงนักเขียนด้านประวัติศาสตร์ลึกลับอีกหลายท่านที่มองว่าแนวทางของคอลลินส์คือการไขปริศนาที่นักโบราณคดีกระแสหลักกำลังวิ่งไล่ตามอนูนากิในทฤษฎีของคอลลินส์ก็คือมนุษย์ลูกผสมเดนิโซวานโฮโมเซเปียนส์ผู้ยิ่งใหญ่ที่นำความรู้ดาราศาสตร์และอารยธรรมติดตัวมาด้วยนั่นเองและแล้วทุกอย่างก็มาบรรจบกันที่รูปปั้นมนุษย์ยักษ์ที่เพิ่งถูกค้นพบนี้ทำไมมันถึงมีขนาดใหญ่โตทำไมต้องแสดงอวัยวะเพศตามทฤษฎีของคอลลินส์นี่คือรูปเคารพของบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งก็คือหนึ่งในชาวฟ้าหรืออนูนากิผู้ก่อตั้งอารยธรรมนี้การแสดงอวัยวะเพศคือสัญลักษณ์ของการเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของชนเผ่าหรือตระกูลที่สร้างวิหารแห่งนี้ขึ้นมาดังนั้นสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่แค่รูปปั้นแต่มันคือโฉมหน้าที่แท้จริงของอนูนากิบรรพบุรุษผู้มาจากไซบีเรียผู้เป็นทายาทของมนุษย์ยักษ์เดนิโซวานผู้ที่เข้าใจภาษาของดวงดาวและจักรวาลโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ